ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับเช้านี้เขาก็หายามเบ็ดครับใส่เบ็ดในมาขึ้นนี่ครับมันประมาณไปเบิ้งกันครับปาดปีนี้เขางามครับเขาอิเตียครับปีนี้งามแห้งใส่เงียเขียดมามีปลาไหลป่ะขั้นแท้กับท่านเนี่ยมาตัดอยู่กบหน่อยนะใส่บ่หลายครับใส่ไป6 หลังครับมีโตบ่ปุ๊ไปเบิ้งกันมากับมานำเนี่ยไปหลังนี้เอาแล้วครับจมแรงยังเลยครับป๊าดเมืองครับดึงเขานี่หู้เลยครับพุ่นนะโอ้โมธรรมดาหลังนี้กระดึงอยู่มาหูสิมีโตปะเดี๋ยวเข้าเบิ่งกันมีโตหรือบ่มีโตป๊าดโอ้ยเบิ่งครับสุดยอดโอ้ยป๊าดบักไงเลย1 แต้มครับ1 แต้มโอ้ยโอ้คักแต้มแรกครับแต่ว่าแต้ม2หลังนี้กระดึกเนี่ยครับแต่ว่าสีมีโตบ่เบิ่งหลังนี้กระดึงคือกันเด้อเนี่ยมือมือกล่องมาน้ำครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งหลังนี้สุดยอดครับสุดยอด2 หลัง2 แต้มงามเลยเนี่ยสุดยอด2 หลัง
ไปเบิ้งนั่งอีกหลังนี่ดึงเขานี่หู้ไว้ได้ครับนี่เข้ามาตรงสองหลังนี่ติดกันเลยเด้สองหลังนี่ปาดบักยางคักเลยหลังนี่ป้อมนี่เข้าไปนี่มันดึงเขาในหู้เลยครับโอ้หลังนั่นกระดึงครับสองหลังนี่ดึงสองหลังติดกันครับดึงเดี๋ยวเขาไปเบื้องหลังผลก่อนหลังในครับหลังในกระเด็ดคือกันครับโอ้โหปาดเบิ่งที่เด็ดครับที่เด็ดครับปืดปาดอยู่คันแท่หน้านี่ครับว่าเป็นธรรมดาโอ้เบื้องหลังนี่แบบโอ้โหหลังปลาเพิ่งนี่ครับหลังนี่หลังนี่สุดยอดเลือก